บอลเชิญยิ้มอวยพรวันเกิดลูกสาวรักนะแต่ไม่แสดงออกชาวเน็ตแห่เรียกพ่อยิ่งโตยิ่งสวยสำหรับลูกสาวของตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มที่เจ้าตัวมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องไบรท์หลายคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วและล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้โพสต์รูปลูกสาวคนสวยลงในอินสตาแกรมของตัวเองเพื่ออวยพรวันคล้ายวันเกิดอายุครบ21ปีซึ่งมีข้อความว่าถึงแม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พ่อก็รักและเป็นห่วงเสมอหนูมีชีวิตของหนูพ่อจะไม่เข้าไปสอนอะไรมากมายเพราะวันหนึ่งเราต้องเรียนรู้ชีวิตและอยู่โดยไม่มีพ่อแต่ให้รู้ว่ารักและดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆสุขสันต์วันเกิดนะลูกไร้มีความสุขในชีวิตจากนี้และตลอดไปรักนะรู้ไว้แต่ไม่แสดงออกทางด้านลูกสาวน้องไร้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจสีขาวส่วนเหล่าบรรดาเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดน้องไบรท์พร้อมทั้งยังเรียกบอลเชิญยิ้มว่าพ่อมากมายอีกด้วยขอบคุณภาพบอลเชิญยิ้มภาพและแหล่งข้อมูลข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ